วัสดีค่ะคุณผู้ชมลอสแองเจลิสนั้นนะคะต้องบอกว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอยู่เยอะมากเลยนะคะแต่มีอยู่ที่หนึ่งไม่พูดถึงเนี่ยไม่ได้เลยนั่นก็คือชายหาดแล้วก็ท้องทะเลของลอสแองเจลิสนั่นเองนะคะเพราะว่าที่เมืองนี้ค่ะเขาเนี่ยจะมีเส้นทางที่ติดกันนะคะกับมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยเป็นร้อยกิโลเมตรเลยแล้วก็จะมีชายหาดเรียงรายอยู่นับสิบเลยนะคะแต่ละชายหาดเนี่ยเขาก็จะมีจุดเด่นมีความน่าสนใจที่แตกต่างกันออกไปค่ะแต่หาดที่เราอยู่ตรงนี้นะคะเรียกว่า Redondo Beach ค่ะฟังชื่อปุ๊บRedondo ไม่เหมือนภาษาอังกฤษเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมจริงๆต้องบอกว่าคนที่มาที่นี่เนี่ยตั้งรกรากครั้งแรกเลยเนี่ยก็คือชาวสเปนนั่นเองค่ะเขาก็เลยตั้งชื่อว่า Redondo ซึ่งแปลว่าโค้งหรือว่ากลมนั่นเองทำไมตั้งชื่อแบบนั้นใช่ไหมคะดูสิคะคุณผู้ชมเราจะเห็นเลยนะคะจากสุดแหลมตรงนั้นเนี่ยเป็นอ่าวเข้ามาก็จะเป็นทรงครึ่งวงกลมดูแล้วสวยงามมากๆหลังจากนั้นมาใช่ไหมคะก็มีคนเนี่ยมาตั้งรกรากทำมาหากินกันมากมายไม่ว่าจะเป็นประมงพื้นบ้านนะคะการแปรรูปผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำต่างๆส่งออกไปทั่วอเมริกาเลยนะคะแล้วก็มีคนมาพักผ่อนหย่อนใจเป็นประจำแต่เชื่อไหมคะคุณผู้ชมมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หาดบริเวณนี้เงียบไปหมดเลยไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีผู้คนไม่มีธุรกิจเลยสงสัยไหมคะว่าในช่วงนั้นเนี่ยจนมาถึงช่วงนี้อะไรทำให้หาดแห่งนี้เปลี่ยนไปนะคะจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยเดี๋ยวกูจะพาทุกคนไปเฉลยคำตอบกันค่ะตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมที่เป็นจุดนะคะช่วยฟื้นให้หาดวิดันโดกลับมามีชีวิตชีวามีสีสันมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวกันเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นคนค่ะตรงนี้ก็คือ Community Mall หรือว่าห้างซึ่งเขาสร้างขึ้นมานะคะติดกับหาดแล้วก็ทะเลเลยค่ะจริงๆเนี่ยโครงการนี้มันเริ่มมาจากในปี 1990 หาดที่นี่คือเงียบมากเหมือนที่พุทธบอกคุณผู้ชมเลยนะคะเขาก็เลยคิดกันว่าเนี่ยแหละเราสร้างห้างขึ้นมาคนมาห้างเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะเขาก็ต้องไปทะเลแน่นอนพอสร้างเสร็จปุ๊บค่ะคุณผู้ชมเขาก็มาคิดได้ว่าโอเคแล้วเราจะให้ร้านอะไรมาอยู่ที่ห้างแห่งนี้ใช่ไหมคะจะเป็นร้านค้าที่ดูแบบไฮโซลักชัวรี่แบรนด์เนมก็ไม่ค่อยเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายที่นี่เท่าไหร่นักหรือจะทำเป็นลานกิจกรรมมีโรงภาพยนตร์มีลานไอซ์สเกตมีโบว์ลิ่งมันก็คงไม่ใช่ทางของที่นี่นะคะคิดไปคิดมาเนี่ยใช้เวลานานมากเลยค่ะก็มาจบตรงที่เรื่องของอาหารนั่นเองค่ะคุณผู้ชมเพราะอาหารเนี่ยใครก็ต้องทานกันอยู่แล้วนะคะยิ่งอาหารอร่อยๆเนี่ยต่อให้อยู่ไกลแค่ไหนลำบากแค่ไหนทุกคนก็ต้องมาที่นี่กันค่ะเราก็เลยจะเห็นว่ารอบๆตัวเรานะคะบริเวณ Community Mall แห่งนี้จะมีร้านค้าร้านอาหารอยู่เป็นร้อยร้านเลยคุณผู้ชมเป็นอาหารจากทั่วทั้งโลกเลยนะคะแต่ที่ฮิตที่สุดเนี่ยเพราะว่าที่นี่เป็นทะเลใช่ไหมคะก็คือร้านอาหารทะเลนั่นเองแล้วถ้าเรามองไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาอนุรักษ์เรื่องราวแล้วก็ประวัติศาสตร์ของชุมชนดั้งเดิมไว้ด้วยนะคะซึ่งน่ารักมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะคะตัวของร้านค้าเนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนกับเรือนั่นเองหรือถ้ามองไปตรงนู้นนะคะเราก็จะเห็นว่าลักษณะตรงนี้เหมือนกับสะพานปลาที่เขาเคยใช้เมื่อ100 กว่าปีก่อนเลยนะคะเป็นความน่ารักอีกอย่างหนึ่งนะคะของห้างแห่งนี้แต่ว่ามาที่นี่กันเนี่ยไม่ได้มาเดินเล่นเฉยๆนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าที่นี่ร้านอาหารเยอะมากแล้วก็มีแต่อาหารอร่อยเพราะฉะนั้นมาที่นี่เราก็ต้องไปกินค่ะมีอยู่ร้านหนึ่งกูอยากไปมากเลยค่ะชื่อว่า Quality Seafood นะคะเขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยอาหารอร่อยราคาไม่แพงมาแล้วต้องไปกินให้ได้ค่ะตามมาค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมากินให้อิ่มเลยค่ะอุ้ยปูคือเขามีปูหลายอย่างมากเลยนะคุณผู้ชมอันนี้เขาเป็น Blue Crab ปอนด์ละ300คือจริงๆอาหารทะเลอ่ะมันมีหลายร้านมากเลยคุณผู้ชมแต่ร้านนี้จุดเด่นคือมันเปิดมาประมาณ80-90 ปีแล้วที่เนี้ยอู้ดูดิเป็นปลาเป็นนี่ตัวใหญ่มากเราต้องกินอันนี้
900 กว่าบาทเราติดใจปูตัวนี้มากเลยอ่ะจังเนสเหรอจัง we want to pick a crab. We don't know which one. Yeah. Do you want Dungeness? Do you want Santa Barbara? Does it taste different? What's the difference? The taste. There's like a steak that's like a hamburger. What? The meat in here is better. This is like a steak, and that one is like what? And that's like a hamburger. อ๋อ นี่เหมือนเนื้อแบบบดๆล้วนๆเอาที่อันนี้เนาะ Okay, we getting this one. So which one can you help us pick? Yeah, I think you only need like 2. Yeah. Alright. Are you gonna use your bare hands to pick it up? Yeah. Oh my God! Watch it. Ah! Oh my. Wow. God. What did I say? Stop it. เขาไม่กลัวเลยนะ Okay, so this one. สั่งไปแล้วนะคะ ปูจังเนสไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปใส่ในเครื่องใหญ่ๆนั่นมันคือเครื่องนึ่งเขาค่ะ ตัวใหญ่มากอ่ะใช่มีการแบบต่อสู้กันด้วยนะ แล้วเขาแบบใช้มือเปล่าเลยเนาะตกใจมากแต่เขาบอกว่าปูอันเนี้ยมันจะเนื้อแบบแน่นเหมือนสเต็กแต่อันเนี้ยน้องซานต้าบาบาร่ามันจะเหมือนกับในแฮมเบอร์เกอร์มันจะเละๆเนื้อบดๆนิดนึงยังไงก็ไม่อร่อยเท่า Okay. Sorry, what's the difference between the male crab and the female crab? Female has eggs, male has all these. So it depends which one you like. Thank you. นี่เราได้มาแล้ว pick up ticket ประมาณครึ่งชั่วโมงไงล่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้อันนี้ คือตัวใหญ่มากอ่ะ จริงๆ พอเราเห็นอย่างนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมมันดูตัวเล็กอ่ะ แต่พอหยิบขึ้นมาโอ้โหตัวใหญ่มาก นี่คือ lobster นะ ตัวใหญ่มากอ่ะ stone crab ปูหินหูใหญ่มากอ่ะ ดูแขนดูขาดิแต่อันเนี้ยคือปรุงให้แล้ว อันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ อันเนี้ยจำปูสีน้ำเงินได้ไหมคะ blue tray เสร็จปุ๊บมันจะมาเป็นแบบนี้เลย เราลองพาจาออยสเตอร์เราลองมิยากิมะแล้วก็ Sunset Beach Oyster ที่ดีคือเขาจะชักหรือว่าแกะเปลือกออยสเตอร์ให้ด้วย นี่ไงเลือกได้เลย อันนี้เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเลยคุณผู้ชม มันจะมีพันธุ์ไหมคะคูมาโมโตะอันเนี้ยมันจะนุ่มๆคาบาน่าเขาจะมีเขียนไว้นะพี่ท็อป UFO มีคนเขาบอกว่าต้องลองดาบ๊อบนะคะ We want to try something like a variety of oysters. So which one would you recommend? The one that is salty, like salty and sweet, How salty? Like good salty or like medium salty? like salty and sweet at the same time. Like something like fin de claire. Well, you could probably get anything from these oysters like that. But I would probably go, maybe like if you want to do a premium, that'd be a good one for that. If you want it a little bit more salty, I have the oysters from Bajas. Which one is that? Bahasa. Those ones right there. What about the UFO? It's got such interesting name. Those are the best. Really? Those are like sweet, creamy, all of them. Are they local?
here. Those are Washington. All of my oysters are Washington and British Columbia dominant. More colder, cleaner water. We're gonna get 2 UFO I'm and gonna pick out a variety for you. And I can pick the best sweet. I can pick the ones that are like in the middle, and then I'll add it with the more saltier ones. You yeah, have all the flavors across the that board. that is awesome. Yeah. And how many oysters would that be? So I'll give you 2 sweet, 2 middle, and then 2 salty. Okay, because we've ordered quite a lot of seafood already. Maybe we cannot finish it. I have tried them all. I know exactly how they all Alright. taste. It must be good working here. You get to have all the oysters. Oh yeah. ทุกคน แนะนำเลย ให้เขาแนะนำเลยแล้วก็เถียงกันอยู่แบบเอ้ยอะไรดีรสชาติยังไงเพราะมันมีเยอะมาก แล้วเขายังขิงอีกนะคุณผู้ชมว่าเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะ ปกติมันจะเยอะกว่านี้ตอนนี้มันหน้าร้อน แต่อันเนี้ยคือเขาอิมพอร์ตมาจากวอชิงตันที่มันแบบหนาวเย็นมากเพราะออยสเตอร์ต้องน้ำเย็น แล้วตัวละ 35 บาทก็มีตัวละ 45 บาทก็มีไปจนถึงตัวละประมาณ 300 กว่าบาท ถูกสุดอะ35 บาทเมืองไทยไม่น่ามีขายค่ะแล้วน่ารักมากที่เขาจะแกะให้หมดเลยเขาขายครอบคลุมนะทรงซอสขายหมดเลยถ้าตังค์หมดใช่ไหมคะกดตรงนี้ได้ค่ะ มาที่นี่แล้วบอกเลยว่าเสียเงินแน่นอน อันนี้เหมือนหอยเขาเรียกนะ ว่า ดูดิอันนี้คือเรียกหอยอะไรนะ หอยสังบ้านเขา อันนี้เป็นตัวใหญ่ ไม่แต่มันคนละพันธุ์นะนี่คือโลโก้คือที่นี่ฝั่งทะเลแปซิฟิก อันนี้อีสเทิร์นเป็นฝั่งทะเลแอตแลนติกเนี่ยแล้วดูดิโอ้โหออกมาตั้งเยอะอ่ะทำไมเขาต้องปิดไว้อ่ะน้องชอบหนีเหรอ มันจะไหลออกมาเนี่ยมันจะไต่ออกมาอย่าง อ๋อ นี้มันจะออกมาข้างนอก แล้วก็หาย น้องหนีตายนะคะ ไม่ได้มีแค่นี้นะในนี้ก็มีอันนี้เยลโล่เทลปลาข้างเหลือง ก็มีพวกปลากระพง อันเนี้ยเป็นปลาที่อยู่ก้นทะเลน่ารักนะเขาเป็นเหมือนซีบาสอะไม่ใช่เหมือนซีบาสเป็นเหมือนแบบปลาลิ้นหมาเขาจะมีตาอยู่ข้างบน กระเม็ดหรือเปล่า ปลานินค่ะ ปลานิล เทลเพีย ประมาณ 250 7.4 มาก 7.49 แต่อันเนี้ยน่ากลัวมาก Snapper Pacific เหมือนเป็นญาติปลากระพงปะปลาเก๋าเหรอ น่าจะเก๋าอ่ะคน เฮ้ยเก๋าเหรอ โกลเด้น ซีบรีมก็อร่อย เนี่ยดูเขาสั่งไป 2-3 อันเลยอุ๊ยปลาซาดีน ที่เราจะพูดกันว่าแบบอัดเป็นปลาซาดีนกระป๋องอะเนี่ยหน้าตามันเป็นแบบนี้ ปลากระป๋องบ้านเราคือตัวนี้ ใช่สควิดนะ สนุกก็ดีนะย่างเลย ซักฮาร์ปพาว สักครึ่งหนึ่ง โอเค หรือว่าจะเป็นปลาหมึกอันนี้ ตัวใหญ่ไม่หมด 210 โอเค หรือว่าปลาแมคเคอเรลมะปลาทูเห็นปลาทูบ้านเขามะ ไม่เอา อันนี้เคยกินแล้วไง อืม แล้วเห็นปลาข้างล่างไหมคุณผู้ชม หน้าตามันจะแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวเขาผ่ามันผ่าครึ่ง ไม่ได้ผ่าค่ะ มันเป็นปลาเหมือนปลาลิ้นหมา มันจะเป็นแบน อืม ๆคือปลาฮาริบัส แล้วอันนี้ปลาอะไรรู้ปลาใหญ่ๆแบบเนี้ย แซลมอน ฮะ ทูน่า ปลาทูน่า สังเกตจากอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม เนื้อ มันจะมีหางเห็นไหมสีเหลืองๆข้างหลังอ่ะ ออกที่นี่จะเห็นชัด อ่า จะเป็นครีบเขาอ่ะ ใช่แต่สังเกตไหมคะ ถ้าดูอย่างเงี้ยทูน่าแซลมอนธรรมดาแซลมอนนิวซีแลนด์แซลมอนคิงสีไม่เหมือนกัน เขาบอกว่าถ้าเรากินปลาบ่อยๆอ่ะเราจะแยกออก เหมือนอย่างทูน่าอันซ้ายสุด เป็นทูน่าธรรมดา อันนี้เป็นทูน่าจากฮาวายค่ะ สีก็จะไม่เหมือนกัน Black Cod อันเนี้ยเป็นปลาลิ้นหมา เล็ก แต่
สังเกตอย่างหนึ่งไหมคะ ถ้าใครจำราคาได้อะพอแล่ปุ๊บอะราคาโดดขึ้นมาเลยอะ อืม ประมาณ 2-3 เท่าตัวเลยคุณผู้ชม เห็นข้างหลังไหมคะ ตัวละ 180อะไม่ใช่ตัวละ 180 ปอนด์ละ 180 เป็นผู้นิ่ม อืม แล้วก็ซอฟต์เชลคราบส่วนอันนี้ก็คือขาปูอลาสก้าใหญ่มาก การค็อกเทล อันนี้คือ lobster แต่เป็นส่วนหาง เพราะเนื้อจริงๆจะอยู่ตรงหาง คือบางทีมันจะมีเมนูที่เขาใช้ lobster ส่วนหาง บางทีใช้ lobster ส่วนที่เป็นกระดองอย่างเงี้ยก็มี พวกทำซุปก็จะใช้กระดอง lobster อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะ พวกยำๆอะค่ะ แต่สังเกตไหมคะ เขาจะไล่มาเลยนะ จากอาหารทะเลที่หรูสุดแพงสุดมาจนถึงถูกสุด คือมีทุกราคาสำหรับทุกคน คือเราสั่งอาหารเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะคุณผู้ชมเราก็ต้องมานี่เลยจองโต๊ะไว้ก่อนเพราะที่เนี่ยถ้าเรามองไปเราจะเห็นว่าคนเยอะมากขณะวันนี้เป็นวันธรรมดานะคะคุณผู้ชม ในเนี้ยเขาบอกว่าให้เรารอประมาณ 20-30 นาที แล้วออเดอร์อาหารก็จะเสร็จเรียบร้อย พร้อมกับว่าถ้าเป็นพวกปูเนาะก็ต้องมีเป็นคอนแบบนี้ด้วย ไปเก็บมาเรียบร้อยแล้วเหลือแต่อาหาร ตอนนี้ผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ คิดว่าออเดอร์ของเราน่าจะมาถึงแล้วเดี๋ยวคุณจะเป็นคนไปหยิบมาเองค่ะฝากด้วยนะ อันนี้ออยสเตอร์มานี้ต้องกินให้คุ้มเพราะว่าหอยนางรมถูกมาก อันนี้มาแบบแปลกๆจำได้ไหมคะคุณผู้ชม ปูของเราค่ะเขาเหมือนเขานึ่งพร้อมกับถุงพลาสติกเลยเขาก็มีจานมาให้ มีแผ่นรอง อันนี้อยากรู้ไหมคะในนี้อะไร ไม่ใช่พายไม่ใช่เค้กนะคะ นี่ขาปูที่เราซื้อไปอันนี้เป็นข้อๆนะ จริงๆมันยาวมากเลย แต่ว่ามันไม่สามารถใส่เข้าไปในเตาอบได้ ไฮไลท์เลยนะคะก็คือนี่ค่ะน้องปูคุณผู้ชมเขาตัวใหญ่มากแล้วจำได้ไหมตอนที่เขายังไม่ตายแล้วเขาหยิบขึ้นมา มันจะหนีบใช่ไหมแต่ตอนนี้กูสามารถจับได้แล้วเขาไม่หนีบนะคะ ร้อนไหมครับ เราจะกินสิ่งที่กินง่ายที่สุดก่อนนะคะ ก็คือหอยนางรมเราเห็นไหมอะคุณผู้ชมคือที่ชั้นนะพี่ท็อปจำได้ไหมคะมันจะมีหลายชนิดมากแต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกันเขาบอกอย่างตัวเล็กๆเนี่ยมันจะเค็มๆเขาบอกให้ไล่กินตามเข็มนาฬิกานะคะ มีอย่างละอันค่ะของกูดแล้วก็ของพี่ท็อปแต่ถ้ามันอร่อยกูดก็จะกินหมดเลย นี่คือจำได้ไหมคะ ชื่อแปลกๆไม่เคยได้ยิน UFO ถูกต้องอันนี้มาจากวอชิงตันค่ะ อันนี้กินสุดท้ายอันนี้กินก่อน ถ้าอยู่เมืองไทยเราก็จะใส่ซีฟู้ดใช่ไหมคะที่นี่ก็มีนะนี่เป็นฮอตซอส แค่เป็นมะนาวกับซอสต่าง แต่ว่ากูดอะชอบกินกับมะนาวมากกว่า ชอบที่เขาแบบแกะมาให้อย่างสวยเลยนะคุณผู้ชม น้องที่ตัวละ35 บาทตัวนี้คุณผู้ชมเขาไม่แห้งนะ เนื้อเขาจะแบบหนาๆฉ่ำๆมาก แต่เขาจะมีกลิ่นทะเลเยอะมากคือเค็มมาก เค็มแล้วก็ครีมมี่ด้วย ส่วนอันนี้จะราคา90 บาท ใส่นิดเดียวพอเป็นพิธีเนาะเพราะว่าจริงๆ มีความรู้สึกว่าที่คนชอบทานหอยนางรมดิบๆอะส่วนหนึ่งเลยกูว่ามันทำให้รู้สึกถึงทะเลเคยทานใช่ไหมคะมันจะมีความเค็มของทะเลอยู่อะแล้วก็มันจะเค็มจนหวานอะ ๆตัวเนื้อเขาจะตัดแต่รสชาติของน้ ใช่แต่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นหอยนางรมในน้ำเย็นจัดค่ะคุณผู้ชมตัวเขาก็จะใหญ่กว่า แล้วพี่ที่เขาขายหอยนางรมอะเขาก็บอกว่าถ้าน้ำเย็นเวลาเลี้ยงแล้วมันจะปลอดภัยเพราะว่าพวกเชื้อโรคอะไรที่อยู่ในหอยนางรมที่บางคนทานแล้วแบบป่วยหนักๆอย่างเงี้ยค่ะจะไม่มีในน้ำเย็นค่ะ
อันนี้จะหวานกว่าอร่อยมากอะสังเกตดูไหมคะเขาตัวใหญ่มากอ้วนมากฉ่ำมาก จะไม่เหมือนกับหอยนางรมที่ของบ้านเราเนาะคนละแบบกัน หรือถ้าของฝรั่งเศสอย่างฟินดูแคลร์เขาจะบางๆรีบๆนะคะ อันนี้คือมันจะมั่มน่ากัดมากเลย ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันจะมีแบบบัตเตอรี่มีความเนยๆหอมๆอยู่ด้วยค่ะ มีความนัวมากกว่า คือไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมนอกจากว่าลักษณะเนี่ยของเชฟรูปร่างรูปทรงของหอยนางรมอ่ะเขาไม่เหมือนกันแล้วอ่ะรสชาติไม่เหมือนกันเลย อันเนี้ยแทบไม่มีความเค็มเลยมันมีเป็นความเนยมากกว่าค่ะ ก็ไม่รู้กูเรียกถูกหรือเปล่านะความเนยกูขอโทษบัตเตอรี่นะคะ แต่ระหว่างที่เรากินหอยนางรมคุณผู้ชมดูดิ คิว Fish and Chips ค่ะคิวเป็นอาหารยอดนิยมของที่นี่ อันนี้กลับมาเค็มๆหวานๆค่ะ แต่อันเนี้ยความน่าเสียดายคือเขาจะตัวบางๆเนาะไม่ได้แบบอ้วนเป่งมาก นิดเดียวเองอะ แต่เขาบอกรสชาติเด็ดเขาบอกมาพี่คนสุดหล่อที่มีหนวดเขาบอกว่าให้กินกับซอสนี้ อันอื่นไม่ต้องอันนี้ recommend ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมค่ะอันเนี้ยมันไม่มีความเค็มแล้วมันก็หวานแต่มันคุณคิดว่าถ้าไม่ทานกับซอสพริกมันจะเลี่ยนอันนี้จะอร่อยสุดและอันนี้เขาบอกว่าเป็น เบส the best เป็น Rolls Royce ของ Oyster ซึ่งพี่เขาบอกว่าร้านเขาขายเป็นเท่าไหร่นะ30 กว่าชนิดที่นี่เลย the best นะคะ the best เขาบอกว่าบีบมะนาวลงไปค่ะ อันนี้คือหอยนางรมยานบินอวกาศนะคะ UFO ไม่เค็มเลยค่ะ หวานมากทำไมกินแล้วนึกถึงฝรั่งขี้นกก็ไม่รู้อ่ะมันมีความหวานแล้วก็ความหอมต้องลองให้พี่ท็อปกินดูค่ะแต่พูดว่าหอยนางรมที่เนี่ยคุณผู้ชม มันถูกมากอย่างเจ้าตัวเนี้ยตัวเล็กสุดอ่ะหอยนางรมสดเลี้ยงในฟาร์มอย่างดีสะอาดปลอดภัยตรวจแล้วปอนด์ดอลลาร์45ก็ประมาณ45 บาทเองถูกมากแต่ที่แพงใช่ไหมคะนี่เลยนี่อันนี้อะไรเอ่ยคะพี่ท็อป ขากุ้งขาปูขาปู อันนี้ขาปูเขาบอกเป็น king crab ค่ะอันเนี้ยตอนแรกเขาไม่ได้ตัดมาให้เราเนาะไม่รู้ว่าพี่ท็อปถ่ายไว้หรือเปล่ามันยาวมากแล้วพอฮะเท่าแขนจริงๆยาวมากอันเนี้ยพอเขาไปอบมาให้เราแล้วก็ใส่เนยลงไปด้วยมันก็เป็นแบบนี้ค่ะโอ้นี่แค่ข้อเดียวอะใหญ่มากเดี๋ยวกินกับบัตเตอร์ก่อนเป็นวันที่มีความสุขที่สุดตั้งแต่อยู่อเมริกามาเลยค่ะคุณนึกว่าฉ่ำมากค่ะคุณผู้ชมเขามีความเด้งดึงๆด้วยนะเหมือนเขานึ่งพอดีเป๊ะด้วยอะค่ะไม่เคยรู้เลยว่ากล้ามปูจะมีเนื้อเยอะขนาดนี้เนื้อเขาแน่นมากใครเคยทานบอกคิงแครบอะเนื้อเขาแน่นมากเลยนะคะแล้วก็หวานมากที่สำคัญคือสดมากๆสดที่สุดเลยค่ะตอนนี้อาจจะดูรกๆนิดนึงนะคะคุณผู้ชมขออภัยด้วยทีนี้ก็จะเป็นคุณปูเจ้าปัญหาคุณผู้ชมคุณแกะปูไม่เป็นอ่ะนี่มาร้อนหน่อยนะอย่าว่ากันเลยคุณผู้ชมจำไว้ว่ากลับไปจะไปฝึกแกะปูโอ้โหเนื้อปูเนื้อเยอะมากเนื้อเขาเด้งมากอ่ะปูที่เนี่ยตัวเนี้ยที่ฟูดกินน่ะเนื้อเขาไม่หวานนะปูไทยเขาจะเนื้อออกเขาเรียกหวานไงคะปูไทยจะเป็นยังไงคะพี่ท็อปปูที่ เนื้อสุดไทยมันจะร่วนไม่เล่น อันเนี้ย
เหมือนอาจจะแบบว่ายน้ำบ่อย ที่เคยไปกินที่ญี่ปุ่นเนื้อของพวกเนี้ยมันจะแน่นเนื้อหนึบ ใช่ อันนี้คือเนื้อหนึบแน่นมาก แล้วดูตัวสิคะเนี่ย ดูหัวดีน้องแบบตัวใหญ่มาก ข้างในก็เนื้อเยอะมาก เนี่ยแล้วเนื้อเขาเป็นสีแดงด้วยนะคะ แปลกมากอะที่บ้านเรามันจะไม่อย่างนี้ปะหรือก็เป็น ตอนแรกก็งงเหมือนกันค่ะเพราะที่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตัวเมืองเนาะแล้วมันก็ไม่ได้ใกล้เลย ปกติเขาก็จะไปที่อื่นกันทำไมคนมาที่นี่กันเยอะกินอาหารทะเลค่ะ ใครมาลอสแองเจลิสต้องมากินอาหารทะเลที่นี่เลยค่ะไปลอนดอนบีช โอ้โห คุณผู้ชมคะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะว่าอาหารทะเลหรูๆที่เราคิดว่าจะมีอยู่แต่ในภัตตาคารในโรงแรมแพงๆของบ้านเรานะคะ กุ้ง lobster ปูตัวใหญ่ๆเกือบ10 โลนะคะ หรือว่าปู阿拉斯กาปูหิมะเนี่ยเขาจะขายกันบ้านๆง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เวลาทานเนี่ยก็ทานกับโต๊ะม้าหินธรรมดาทั่วไปเลย จานชามก็เป็นกระดาษไม่ได้พิเศษอะไรเลยนะคะ แถมสุดท้ายเนี่ยทานเสร็จก็ต้องเก็บเศษอาหารเก็บจานเก็บชามเองด้วยนะคะ แต่ว่าง่ายๆแบบนี้คุณผู้ชมไม่น่าเชื่ออร่อยมากแล้วคนเนี่ยก็แน่นตลอดเลยนะคะ แต่ที่แน่นเหมือนกันเลยคุณผู้ชมก็คือตอนนี้ท้องคุณแน่นมากเลยค่ะเราก็เลยคิดว่าพามาสัมผัสหนึ่งไฮไลท์ของที่ชายหาดนี้แล้วนะคะ อีกหนึ่งอย่างเลยค่ะก็คือที่นี่เนี่ยเขาจะมีการทำทางเดินเนาะมีกิจกรรมต่างๆ มีแลนด์มาร์คมากมายค่ะ ตอนนี้กินอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยเดินย่อยชมความงามของหาดรีดอนโดบีชกันค่ะ คุณผู้ชมคะกูอยากจะบอกว่าวันนี้กูมีความสุขมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยไม่ใช่กูคนเดียวค่ะ ที่มีความสุขทุกคนที่มาที่นี่เลยนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กๆตัวเล็กๆนะคะ หรือว่าคุณตาคุณยายค่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีร้านอาหารอร่อยๆแล้วนะคะ สังเกตดูไหมคะว่าวิวก็สวยๆนะคะ สภาพอากาศก็ดีมากๆเลยค่ะ มีแดดส่องมาอ่อนๆนะคะ มีลมเย็นๆพัดโชยมาตลอดเลย แล้วไฮไลท์เลยค่ะ ทางเดินเห็นไหมคะ กว้างขวางเรียบสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ มีจุดแลนด์มาร์คสำคัญอยู่เต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ คนที่มาที่นี่ก็เลยมีความสุขแฮปปี้มากๆเลยนะคะ อยากให้คุณผู้ชมนะคะ มีโอกาสเนี่ยต้องมาที่นี่ให้ได้ค่ะ Redondo Beach ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใจกลางเมืองลอสแองเจลิสนะคะ แต่ขับรถออกมาสักประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นก็จะมาถึงที่นี่แล้วค่ะ แล้วก็มีที่จอดรถสะดวกสบาย มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายจริงๆเลยนะคะ ใครมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะคุณผู้ชม